หลังจากผ่านไป28วันท่านผู้ชมดูความงามนะครับการหว่านผักชีแบบไม่ต้องแช่เมล็ดนะพี่น้องหลายท่านมีปัญหาในเรื่องของการหว่านผักชีนะครับต้นขนาดนี้นะครับอายุ28วันก็สามารถที่จะถอนเอาไปกินเอาไปทานได้แล้วก็ท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่น้องเกษตรมือใหม่ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาหว่านผักชีในกล่องโฟมก็มีกล่องโฟมเก่าๆนี่1ใบก็ไม่มีใบเล็กกับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็กว้างอยู่35เซนความยาวนี่ก็48ความยาวนะ48เซนส่วนความสูงอยู่30เซนติเมตรก็วันนี้จะเอามาใช้เป็นภาชนะที่จะมาหว่านผักชีก็เตรียมไว้เป็นรุ่นที่2รุ่นที่1ของผมก็หว่านในกระบะหว่านในถุงนะครับอันนั้นถ้านั้นหมดใกล้หมดไปอันนี้ก็จะพอดีกันก็เราก็จะมีผักชีไว้กินในบ้านเราแบบไล่รุ่นกันไปนะครับรุ่นที่1หมดรุ่นที่2ก็จะตามมาทีนี้กล่องโฟมตัวนี้มันลึกนะครับท่านผู้ชมมันลึก30เซนติเมตรผมก็เอามะพร้าวสับเนี่ยมะพร้าวสับมารองพื้นก่อนมารองพื้นสักครึ่งหนึ่งนะใส่ในกล่องโฟมเนี่ยครึ่งกล่องโฟมเพราะว่าถ้าเราไม่เอามารองมันจะเปลืองดินกันไปท่านผู้ชมนะดินเราก็จะเต็มแล้วมันจะยกหนักก็เอามะพร้าวสับมารองมะพร้าวสับนะท่านผู้ชมขี้เกียจไปแช่ไปอะไรก็เอาใส่ตะกร้านะครับเอาล้างน้ำสักน้ำ2น้ำเพื่อพอน้ำฝาดมันออกก็เอามาใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมนะเพราะลดขั้นตอนนะครับลดขั้นตอนนี่ผมก็เอามารองพื้นเดี๋ยวจะผสมดินก็จะมาใส่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเตรียมดินกันครับต่อไปก็เป็นวิธีการเตรียมดินครับท่านผู้ชมเตรียมดินผมจะใช้ดินเก่านะดินเก่าจากถุงปลูกนะจ๊ะปลูกผักไปแล้วท่านผู้ชมก็เก็บผักไปแล้วก็จะเอาดินเก่าตรงนี้มาดินเก่ารวมกับมะพร้าวสับก็ยังมีแล้วครับท่านผู้ชมปนกันมานี่แหละโอ้มะพร้าวสับเยอะเลยอันนี้มะพร้าวสับมันเยอะไปท่านผู้ชมก็จะเติมดินลงหน่อยนึงเติมดินปลูกนะครับเติมดินปลูกไปนิดนึงเอาดินลงไปนิดนึงตามด้วยมีแกลบหมักก็ใส่แกลบหมักไปนะครับก็ตามด้วยปุ๋ยหมักนะครับตามด้วยปุ๋ยหมักที่มีในบ้านนะครับเติมปุ๋ยหมักลงไปเวลาเราหว่านไปนะมันจะเวลาเรารดน้ำไปนะดินของเราจะไม่แน่นนะผักชีเวลามันงอกมาเนี่ยมันก็จะมีปุ๋ยนะมีปุ๋ยดินโล่งเนาะรากของมันก็จะเดินดีผักชีเราของเราก็จะงามนะครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยก็จะตักดินใส่นะครับตักดินใส่ในกล่องโฟมตักดินที่เราผสมเมื่อสักครู่เนี่ยเอาใส่กล่องโฟมก็มีทั้งดินมีทั้งมะพร้าวสับท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันนี่แหละตัวด้วงก็มีต้องออกก่อนพอแล้วก็ท่านผู้ชมใส่ประมาณนี้ก็ไม่ต้องใส่เต็มมากเพราะว่าผักชีมันก็ไม่ได้มีรากอะไรที่มันยาวมากมายนะครับมันเป็นพืชล้มลุกนะเป็นพืชขนาดเล็กประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวผมเอาเกลี่ยด้านหน้านี่ออกก่อนเก
ก็บเอาพวกมะพร้าวสับออกสักนิดหนึ่งก่อนด้านหน้าด้านบนเตรียมดินเรียบร้อยเนี่ยท่านผู้ชมลองยกหลังจากเตรียมจะยกให้ท่านผู้ชมดูนั้นเบาท่านผู้ชมมันไม่หนักนะเรายกไปตั้งตรงไหนมันก็ไม่หนักเตรียมดินเรียบร้อยก็จะถึงขั้นตอนหว่านสำหรับเมล็ดพันธุ์ท่านผู้ชมไม่มียี่ห้อนะแต่มันมีเป็นถุงแบบนี้แหละผมซื้อมาจากร้านขายอะไรร้านเกษตรที่ตลาดก็ถุงนี้อยู่ที่60 บาทนะ60 บาทก็ถ้าเราใช้ไปแล้วมันเหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นครับท่านผู้ชมการเก็บไว้ในตู้เย็นมันก็จะเป็นการรักษาเปอร์เซ็นต์การงอกนะรักษาเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับถ้าไม่มีตู้เย็นก็เก็บไว้ที่ร่มนะเก็บที่ร่มการหว่านผมก็จะไม่แช่แล้วก็ท่านผู้ชมผมหว่านผักชีทุกครั้งผมก็ไม่ค่อยแช่ไม่แช่เลยนะครับ ก็จะหว่านเม็ดแห้งเงี้ยท่านผู้ชมวิธีหยอดแล้วก็กำหนดได้แล้วครับท่านผู้ชมนะหยอดทีหยอดห่างก็กำหนดเอาใส่ทีกันไปก็ต้นแรกต้นเล็กนะครับแต่ตอนมันออกใหม่ๆตอนต้นเล็กมันจะสวยเพราะมันออกกันเต็มเป็นผืนแต่เวลามันโตขึ้นมามันจะแลบนะครับเราก็ต้องไปหาวิธีการแยกไปอีกนะครับนี่ก็จะไม่แยกแล้วท่านผู้ชมหวานนี่ก็จะเก็บกินงี้เลยใส่ไปใส่มาก็จะถี่แล้วเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ เมื่อเราหว่านเมล็ดลงไปเรียบร้อยนะครับก็เอาพวกดินหรือพวกแกลบมาโรยทับหน้านะครับทับหน้าเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเมล็ดมันจะไม่ไหลไปกองข้างใดข้างหนึ่งเอางั้นมันถ้าเราไม่ทับหน้าไว้เนี่ยเวลาเรารดน้ำใช้บัวใช้รดน้ำเนี่ยมันก็เมล็ดมันก็จะไหลไปกองอยู่ตรงกลางมั่งตรงข้างมั่งมันออกมาก็จะออกไปกระจุกอยู่ด้านเดียวนะครับก็ทับไปเลยครับท่านผู้ชมเวลามันงอกมันก็สามารถแทงขึ้นมาได้นะไม่มีก็ใช้ดินนะดินทับหน้าบางๆนี่ไส้เดือนก็จะปล่อยไปตรงเนี้ยท่านผู้ชมมีคนถามไส้เดือนไม่ไปกินรากของพืชนะไม่ไปกินนะครับนะไส้เดือนมันก็จะไปกินพวกปุ๋ยพวกอะไรย่อยเป็นกินพวกปุ๋ยพวกดินพวกอะไรต่างเป็นอาหารของเขานะครับถ่ายมูลออกมามันก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะปุ๋ยมูลไส้เดือนเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็รดน้ำเช้าเย็นนะรดน้ำเช้าเย็นอย่าให้ขาดนะครับเรื่องน้ำปัจจัยเรื่องน้ำสำคัญนะครับท่านผู้ชมหลังจากเราหว่านเมล็ดลงไปแล้วเนี่ยน้ำรดน้ำเช้าเย็นจนกว่ามันจะงอกนะมันงอกขึ้นมาก็รดเป็นปกติช่วงแรกๆนี้ผมจะเอาตั้งไว้ในร่มก่อนรอมันงอกมาแล้วก็จะขยับไปไว้ที่มันมีแสงถ้าเราตั้งไว้ในร่มตลอดต้นผักชีมันจะยืดยาวนะต้นมันจะยาวมันไม่แข็งแรงมันจะล้มนะครับผมก็รอมันงอกสัก2 วันหรือ3 วันผมก็จะย้ายไปที่มีแสงช่วงรอมันงอกนี่ก็จะเอาตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรมือใหม่นะครับที่หลายท่านยังไม่สำเร็จในเรื่องของการหว่านผักชีวันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับมาทำให้ดูในเรื่องของการหว่านผักชีในกล่องโฟมหรือว่าท่านผู้ชมมีภาชนะอื่นๆนะครับมีกระมังมีกระถางมีอะไรมีถุงก็ได้อะไรก็ได้หมดท่านผู้ชมครับก็มาทำทุกขั้นตอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีข้อสงสัยหรืออยากพูดคุยอยากสอบถามอยากเสนอแนะนะครับมาเล่าประสบการณ์ก็เขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ